ระธรรมก่อนเทศนะครับอยู่ในยอห์นนะครับบทที่21นะครับข้อ1 ถึง 6นะครับต่อมาเพื่อที่สำแดงพระองค์แก่พวกสาวกครั้งหนึ่งที่ทะเลเทบิเรียสพระองค์ทรงสำแดงพระองค์อย่างนี้ซิโมนเปโตรโทมัสที่เรียกว่าแฝดนาธานาเอลชาวบ้านคานาแคว้นกาลิลีบุตรทั้งสองของเซบีลีและสาวกของพระองค์อีก2 คนกำลังอยู่ด้วยกันซีโมนเปโตรบอกพวกเขาว่าข้าจะไปจับปลาพวกเขาจึงพูดกับซีโมนว่าเราจะไปด้วยแล้วพวกเขาก็ออกไปลงเรือแต่คืนนั้นเขาจับปลาไม่ได้เลยรุ่งเช้าพระเยซูประทับยืนอยู่ที่ฝั่งแต่เหล่าสาวกไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูพระองค์ตรัสถามพวกเขาว่าลูกเอ๋ยยังไม่ได้จับปลาหรือเขาตอบว่ายังพระองค์ตรัสกับเขาว่าจงลงไปบนทางด้านขวาเรือเถิดแล้วจะได้ปลาบ้างเขาจึงทอดอวนลงไปและได้ปลาเป็นอันมากจนลากอวนขึ้นไม่ได้องค์พระเจ้านะหัวข้อเทศนาเช้านี้นะครับผมว่า I go fishing นะขอเชิญเทศนาครับพิเศษเป็นรัฐบุรีผู้แปลครับ Today we're going to see that the disciples had a problem with faith. วันนี้เราก็จะเห็นชีวิตของสาวกนะคะเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของเขานะคะ And in this case, Jesus showed himself again to his disciples. เพราะนั้นเนี่ยพระเยซูคริสต์เนี่ยในตรงนี้นะครับพระเยซูคริสต์ก็ให้มาเจอกับสาวกของพระองค์นะคะ But this time he's in Galilee. แต่ตอนนี้นะอยู่ในเมืองกาลิลีนะคะ The first few times that Jesus showed himself, he showed himself to the disciples in Jerusalem. ก่อนหน้านี้พระเยซูคริสต์ก็เจอกับสาวกของพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็มนะคะ So why is this necessary to show himself in Galilee? แล้วทำไมต้องมาเจอที่กาลิลีเจอที่อื่นไม่ได้หรอทำไมมีเหตุผลอะไร Some people believe that it's to show that Jesus, his power over death his power was not only local, but it was worldwide. His power was shown worldwide, not just in one location. ก็คือมีการสอนเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยกำลังบอกว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้มีอำนาจหรือสิทธิแค่จุดใดจุดหนึ่งแต่พระองค์อยู่ทั่วอยู่ทุกที่พร้อมจะอยู่กับเราทุกที่ And in I think it's Matthew or another passage, another gospel, Jesus told the disciples, "I will see you again in Galilee." แล้วพระเยซูคริสต์เนี่ยก็ได้บอกก่อนหน้านี้นะคะว่าพระองค์เนี่ยก็จะไปเจอกับสาวกของพระองค์ที่กาลิลีนะ So this is sometime later. We don't know exactly how long later. อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระเยซูคริสต์เจอที่กรุงเยรูซาเล็มเราก็ไม่รู้ว่าระยะเวลาช่วงเวลานั้นใช้เวลานานไหมกี่วันนี่อะไรอย่างเงี้ยที่เรา But verse 2 says there were several disciples that were there. ก็คือในนี้เนี่ยมันที่คุยว่าสาวกของพระองค์เนี่ยบางคนก็อยู่ที่นั่นนะ Peter, Thomas, แล้วก็โทมัสนะคะ Nathaniel, แล้วก็นาธานาเอลนะคะ and the sons of Zebedee, that's James and John, ก็คือยากอบกับยอห์นนะคะ and then 2 other disciples. แล้วก็มีอีก2 คนนะคะที่อยู่ So that's 7, and there are 11 that are left. ก็คือ7นะคะตอนนี้ก็เป็นสาวกก็คือ11เนาะเหลือ11เพราะที่เหลือก็ไม่อยู่นะ So they were all together in Galilee. Galilee is several hundred kilometers from Jerusalem. ก็คือว่าเนี่ยแก๊งเนี้ยก็อยู่ที่นี่นะคะอยู่ที่กาลิลีเพราะนั้นก็ประมาณหลายร้อยกิโลเมตรไม่รู้จะเป็นไร Can you find out how far is Galilee from จากกา Jerusalem? ลิลีไปจากเยรูซาเล็มไปกาลิลีกี่ร้อยกิโล So they were there and in Galilee, and the Bible says that Peter said, "I'm going fishing," when he told the other disciples. ตัวไปตรงเห็นเขาบอกว่าจะไปตกปลาจะไปจับปลาแล้วใช่ไหมไม่รู้ไปไหน When I grew up, ตอนที่เด็กๆตอนเติบโตมาเนี่ย people they didn't go fishing very much. I mean, some people did, but most people did not go fishing. คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำนะคะแต่ว่ามันก็มีเฉพาะกลุ่มเล็กๆนะที่ไปตกปลา So this doesn't make sense to me. I go fishing. That doesn't make sense. ตัวจะไปก็หายไปไปตกปลาไม่รู้สึกว่ามันใช่ในสิ่งที่ควรจะต้องไปทำBut this was Peter's
this was his work. This was his career was fishing. แต่ว่าตัวเปโตรเองเนี่ยอาชีพหลักในชีวิตของเขาเนี่ยเขาคิดว่าคือการจับปลาของเขาเนี่ยนะ So he was saying is what he's saying is I'm going back to my job. เพราะฉะนั้นตัวเปโตรเองเนี่ยก็หลังจากพระเยซูคริสต์เนี่ยเจอพระเยซูคริสต์แล้วที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็แบบไม่ได้ทำอะไรแล้วต้องกลับไปหาชีวิตที่เคยมีชีวิตเดิมอ่ะก็คือไปจับปลา So for me it might be saying like okay, I'm going back to school. I'm going back to teach my class at school. I'm going to go back to school. ตัวอย่างก็คือถ้าอาจารย์เรียนไม่มีอะไรทำนะแล้ววันหนึ่งก็โอเคฉันก็กลับไปที่โรงเรียนไปสอนเด็กที่โรงเรียนนั่นคือความหมายกลับไปอย่างเดิมไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม Okay, so Galilee is about 50 kilometers from Jerusalem, so not too far. 50 กิโลจากกรุงเยรูซาเล็มมาบาลิลี So think about what that would mean for you. If you said, "Oh, I'm going to go," and then what? What are you going to do? สมมติว่า If you go back to your career. เพราะฉะนั้นถามตัวเราเองว่าเรายืนอยู่เนี่ยเมื่อเรารู้สึกว่าหมดหวังละ And what he's saying is that I'm going to take a break from Jesus. แล้วก็รู้สึกว่าต้องขอลาพักร้อนอะไรนี่หรอลาพักร้อนจากพระเยซูนะ Because Jesus already told him to go tell other people that he's risen from the dead. แล้วพระเยซูคริสต์ก็สั่งพวกเขาเหมือนกันว่าไปนะแล้วก็ไปบอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยฟื้นจากความตายแล้วนะ Peter said, "Oh, I just need to take a break." Not go on vacation, but he's saying that he's going to go away from Jesus, go back to fishing. เพราะฉะนั้นในตัวเปโตรเองเนี่ยเขาก็อาจจะแบบขอกลับไปที่บ้านหรือว่าไปทำอะไรที่แบบตัวเองเคยทำหรือว่าที่อยากทำหรือว่าที่เคยชินขอวางพระเยซูคริสต์ไว้ก่อนนะอย่าไปทำสิ่งที่อยากทำก่อน จะเป็นเมดจะเป็นเมด So maybe you're going to say, "Oh, I give up on God. I'm just going to go play games all my life." เราจะบอกพระเจ้าว่า I'm going to go back and play games. ขอลาจากพระเจ้าก่อนนะขอไปใช้ชีวิตส่วนตัวไปเล่นเกมไปทำอะไรที่จริงอยากทำก่อนนะเราจะบอกพระเจ้าแบบนี้ Or I'm going to go make some roti. เฮ้ยเราตีเกี่ยวด้วย นะจะไปขายโรตีแล้ววางไว้ก่อนอันนี้พระเจ้าขอวางก่อนนะขอไปขาย Just be glad you're not a farmer. Oh, I'm going to go cut some rice. พี่สมิธไม่อยู่แล้วไปดีกว่านะจะไปเกี่ยวข้าวดีกว่าไปเก็บข้าวของตัวเราดีกว่า Or my wife goes, "Oh, I'm going to go shopping." รู้จริงจะไปช้อปปิ้งนะแม่ So for Peter, he was going to go fishing. Now, fishing probably for him was enjoyable. It's probably relaxing for him. ตัวเปโตรอาจจะเป็นอยู่ในมุมว่าถ้าเขาได้กลับไปอยู่อย่างเดิมที่เขาเคยชอบไปจับปลาก็อาจจะรู้สึกว่าผ่อนคลายรู้สึกว่าไม่เครียดแล้วก็รู้สึกตัวเองมีชีวิตต่อไปได้ I do like to go fishing. I จะ like เป็น it. ชอบมากที่จะไปตกปลา It's not the same in Thailand. มันไม่เหมือนกันนะตกปลาของเขากับตกปลาที่นี่ในประเทศไทยที่เราไปตกปลากันเนี่ย When I went fishing, sometimes all day long and nothing. I remember I took Thai and File one time. We went to the canal. แล้วก็ตอนที่อาจารย์เรียนอยู่ที่นู่นเนี่ยเขานั่งทั้งวันนะมีไม่ได้ปลาเขาก็นั่งตกอย่างนั้นนะแต่ว่ามีครั้งหนึ่งเราพาฟ้ากับไทยไปตกปลานะที่คลองอะไรสักอย่างนะของมิโกไม่ใช่เรื่องอเมริกา กลุ่มหรืออะไรสักอย่างเราไปตกแล้วพาลูกไปซื้อเบ็ดซื้ออะไรไปนั่งตกกัน Yeah, nothing, right? ไม่ได้ปลาสักตัวเลย ตลกอ่ะ But then Julius goes over to the pond and catches a big old fish. แล้วครั้งหนึ่งที่วัยรุ่นเขามีกิจกรรมเนี่ยเขาไปตกที่อะไรนะบึงมันรวยเหรอได้ปลาตัวเบลอเลย What? I never caught a fish like that. อ้าวอะไรกันทำไมเด็กๆไปตกแล้วทำไมปลากินเด็กทำไมเขาตกปลาที่เรากินไปผิดที่ลำบากนิดนึง But still, it's fun fishing. I enjoy it. It's relaxing. แต่จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความสุขนะคะสำหรับ But I'm not fishing for my career. I'm not fishing for my life. แต่ว่าจริงๆแล้วอาจารย์เดินไปนั่งตกปลาอันนั้นไม่ใช่อาชีพไม่ใช่ชีวิตของเขานะ
Here, that was Peter's, he's thinking, okay, well, Jesus isn't around anymore, so I got to take care of myself. That's what he's thinking. แต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้เปโตรพยายามหาคำตอบให้ชีวิตคืออะไรโอ้พี่ไม่ดีตรงนี้นะความหวังชีวิตไม่ดีตรงนี้นะฉันจะต้องทำอะไรที่จะดูแลชีวิตของฉันต้องหาวิธีก็คือคิดได้เรื่องเดิมก็ต้องกลับไปเรื่องเดิม And I'm sure he felt bad. I'm sure he felt like he failed Jesus because he denied him. แล้วตัวเปโตรเองคงจะรู้สึกแย่มากที่ปฏิเสธพระเยซูแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าพระเยซูผิดหวังในชีวิตของเขานะเขาคงอยู่ในมุมที่รู้สึกว่าไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนเลยนะกับสิ่งที่เป็นได้ทำลงไปพระเยซู And maybe you say, well, no, maybe he's just waiting for Jesus. He didn't give up on Jesus. Maybe he's just waiting for Jesus to contact him. หรือว่าอีกมุมหนึ่งเราอาจจะมองเปโตรในมุมที่ดีหน่อยว่าเขาอาจจะแบบไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้เอากลับไปอยู่บ้านไปจับปลาก่อนไปรอพระเยซูก่อนเดี๋ยวพระเยซูบอกว่าพระเยซูจะมากาลิลีครับไปรอที่นั่นแล้วกันอันนี้อีกมุมหนึ่ง Well, let's look at some other passages. เดี๋ยวไปดู Matthew chapter 28, ไปดูมัทธิวบทที่28นะคะ verse 16. ข้อ16ค่ะ Matthew 28, 16 and 17. มัทธิวนะคะบทที่28นะคะข้อ16 17 Then the 11 disciples went away into Galilee, into a mountain where Jesus had appointed them. So we see that we have the idea that Jesus said, okay, I'll meet you in Galilee. เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 28, 16. 28ข้อ16นะคะ16เนี่ยแต่สาวก11คนนั้นก็ได้ไปยังกาลิลีถึงภูเขาที่พระเยซูได้ทรงกำหนดไว้ So you can say, oh, he's just waiting because Jesus said to go there, so they're waiting for Jesus. เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็อาจจะไปทำบางอย่างภารกิจบางอย่างในระหว่างที่รอพระเยซูก็ได้ But look at verse 17. ข้อ17ค่ะ When they saw him, they worshipped him, but some doubted. และเมื่อเห็นพระองค์จึงกราบลงนมัสการแต่บางคนยังสงสัยอยู่ So some of his disciples, even though this is the third time that Jesus showed himself, some of his own disciples still doubted him. อันนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะที่ได้เจอพระเยซูเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ยังมีคำถามนะยังมีความสงสัยในตัวพระเยซูอยู่นะ Let's look at another passage. Mark chapter 16, ไปดูในมาระโกนะคะบทที่16นะคะ verse 14. ข้อ14ค่ะ Mark 16, 14. มาระโกบทที่16ข้อ14ค่ะ Matthew 16, Mark chapter 16, 14. Afterward he appeared unto the 11 as they sat eating, and upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not those who had seen him after he had risen. ภายหลังพระองค์ทรงปรากฏแก่สาวก11คนนั้นเองเมื่อเขานั่งรับประทานอาหารอยู่พระองค์จึงทรงติเตียนเขาเพราะเขาสงสัยและใจดื้อดึงด้วยเหตุที่เขาไม่ได้เชื่อคนซึ่งได้เห็นพระองค์เมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว So Jesus showed himself to them, and he was discouraged by their unbelief. เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพระเยซูคริสต์เองเนี่ยมาเจอพวกเขาแล้วพระเยซูคริสต์ก็รู้สึกหงุดหงิดนะกับสาวกเนี่ยรู้สึกอยากจะตำหนิเขาเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังสงสัยอยู่ยังไม่เชื่อยังขาดความเชื่อ It's the same thing that Jesus said to Thomas. Thomas, you don't believe me, but some people, they haven't even seen me risen, and they still believe. เหมือนโทมัสเหมือนกันที่พระเยซูคริสต์ตำหนิโทมัสว่าเนี่ยคนเนี่ยเขายังไม่ได้เห็นไม่ได้จับเนี่ยเขายังสามารถที่เชื่อว่าฉันฟื้นที่จากความตายแต่เคยทั้งเห็นเนี่ยเห็นอยู่แล้วเนี่ยยังไม่อยากจะเชื่อ So Peter probably feels bad about himself, about denying Christ, but he's also probably in that group that are doubting the power of Christ in his resurrection. เพราะฉะนั้นเนี่ยเปโตรเองก็อาจจะมีอยู่ในช่วงของรู้สึกแย่กับสิ่งที่ปฏิเสธพระเยซูรู้สึกแย่กับการทำเหมือนกับไม่วางใจแล้วก็ทำให้กล้ามาอยู่ในจุดที่ยังมีคำถามแล้วก็ไม่กล้ามั่นใจที่จะตอบรับว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นจากความตาย But the worst part of all this is that Peter was a leader of the disciples, and he also led some other disciples in the wrong way. ตัวเปโตรเองอย่าลืมนะเขาเป็นหนึ่งที่เป็นผู้นำในทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอะเมื่อเขาสิ่งที่เขาปฏิบัติหรือว่าทำเนี่ย
มันก็เหมือนกับว่ากำลังพาคนอื่นเนี่ยลงตามไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปด้วย Now Peter was probably a guy who had a lot of energy. He's probably an exciting guy to be around. เพราะฉะนั้นตัวเปโตรเองเนี่ยจะมีบุคลิกก็คือเป็นคนที่ตื่นเต้นและพร้อมที่ทำงานตลอดเวลาเป็นคนที่กระตือรือร้นในการทำงานเมื่อเขาก้าวไปทำงาน You เนี่ย could probably think of some of your friends that you just like to be around because they're crazy and do a lot of crazy things. เราอาจจะคิดถึงเพื่อนนะว่าคนใครสักคนที่อยู่ข้างเราเนี่ยทำงานตลอดเวลาบ้าบิ่นตลอดเวลาอยากจะนู่นนี่นั่นตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ใกล้คนนี้แล้วมันต้องตื่นเต้นตลอดเวลา And they have great potential to be a leader for Christ, but they also can lead people away. แล้วก็คนมีบุคลิกแบบนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นคนได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเขาก้าวไปอยู่ในจุดที่เป็นผู้นำที่ไม่ถูกต้องหรือว่าบุคลิกที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้คนอื่นตามเข้าไปในทางที่ไม่ถูกต้อง We all have potential to lead people to Christ, but we also have potential to lead people away from Christ. เพราะฉะนั้นการมาดูตัวเราเองเราก็มีบุคลิกที่พระเจ้าให้มีความสามารถมีความเป็นผู้นำที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นมาเราก็สามารถที่จะนำคนอื่นมาเชื่อพระเจ้ามารู้จักพระเจ้าแต่เราก็มีบุคลิกที่สามารถที่จะนำคนอื่นออกจากทางของพระเจ้าก็ได้เหมือนกันนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้ในชีวิตเราเพราะฉะนั้นเราต้องคนตัวเราเองอยู่เพราะเราอยู่ In this case, the Bible said, Peter said, "Hey, I'm going fishing," and they said, "Hey, we'll go with you." Yeah, we're going to go with you, Peter. We'll go fishing with you. เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวบอกเราจะไปจับปลาเราจะจับไปที่เกี่ยวกับเราเคยทำเนี่ยเพราะฉะนั้นคนก็โอเคขอไปด้วยแล้วกันจะไปด้วยจะตามไปด้วยไปจับปลา Now, if we think back to Matthew, Jesus did not say, "Hey, you guys go out on the boat. I'll walk out on the water and meet you out there." Jesus didn't say that. ในเมื่อกี้ที่เราอ่านไปก่อนหน้านี้นะคะในธรรมบทคือวิสไม่ได้บอกว่าไปกาลิลีนะเดี๋ยวเราจะเดินตามในเดินบนน้ำไปเดินตามไปกาลิลีพวกเธอนะ Oh, I'm going to sleep in the boat while you guys are fishing. I'm going to sleep down there, and if a storm comes, then I'll calm the waters. ไม่ได้บอกว่าฉันจะนอนอยู่ในเรือกับพวกเธอนะแล้วก็จับปลาไปแล้วถ้าพายุมันมาเนี่ยฉันก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันสงบ We don't know all the details, but we do know that this part in Peter's life, this phrase, "I go fishing," has the idea, the meaning that he's not sure about his faith. เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอ่านเราศึกษาพระคำตอนนี้เกี่ยวกับชีวิตของเปโตรนะคะจริงๆแล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยหัวใจเขาไม่มั่นใจเขาเลยกลับไปหาอาชีพของตัวเองกลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองเคยทำก็ได้ทำให้เขามีความรู้สึกว่ายังมีคำถามอยู่เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ And we know that because of what happens next. เรารู้ได้ยังไงเพราะว่าอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ Because Jesus showed his power to them, and they believed. เพราะว่าอะไรพระเยซูคริสต์มาพระเยซูคริสต์ก็ทำให้เขาเห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์แล้วทำให้เขาต้องเปลี่ยนใจนะ So then we understand that the problem that Peter had was he wasn't sure about his faith. เพราะนั้นทำให้เราเห็นว่าตัวบุคลิกของเปโตรเองเนี่ยทำให้เราเห็นว่าเขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขาได้ก้าวทำลงไปแล้วก็สิ่งที่พระเยซูคริสต์บอกเขายังไม่กล้าที่จะวางความเชื่อของเขาเต็มร้อยกับพระเยซูคริสต์ I think all of us would like to see God do some amazing thing in our life. เพราะฉะนั้นตัวเราเองเหมือนกันเราอาจจะคาดหวังว่าพระเจ้าต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะ How many of you want to see God do a miracle? Raise your hand. มีคนที่เราอยากจะเห็นพระเจ้าทำการในชีวิตของเรา Yes. Okay. Why not? Yes. How many of you are praying for God to show you a miracle? Are you praying for that? ใคร Yeah. ขอมีใครอธิษฐานไหมเคยอธิษฐานไหมว่าพระเจ้าทำการในชีวิตของเราพระเจ้าทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตของเราต้อง You pray that for a miracle? You want to see a miracle? Do you have do you know what miracle you want God to do? รู้ถามจริงแล้วว่าบอกว่าอธิษฐานนะรู้ไหมว่าขอพระเจ้าทำอะไร We should trust God. We should trust God to show us His power, to show us His answer to our prayer. เพราะฉะนั้นให้เรามั่นใจนะเราควรจะเรามั่นใจว่าสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยจะทำทุกอย่างในชีวิตของเราทำการใจทุกอย่าง You know anybody who's sick? You know anybody who has an illness? Yeah. It's a miracle for God to heal them. มันเป็นการใจถ้าสมมติว่าเราเจอใครสักคนที่ป่วยเนี่ยแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะถ้าพระเจ้ารักษาพวกเขาให้หายเนี่ย You know somebody who needs a job? รู้ไหมว่ามีใครที่ต้องการงานต้องการมี
You know somebody who needs money to pay their debt? หรือว่าใครสักคนที่มีหนี้สินเยอะมากมายแล้วต้องการให้พระเจ้าช่วยที่จะเคลียร์หนี้ในชีวิตของเรา You need a new car? เราต้องการรถคันใหม่ no no No. no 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 thank you เราเรา no thank you You need God's blessing on your life for something to do something in your life? เราต้องการให้พระเจ้าอวยพรในชีวิตของเราใช่ไหม Then pray for a miracle. You need a boyfriend? เพราะฉะนั้นให้เราอธิษฐานนะเมื่อเราต้องการให้พระเจ้าทำอะไรที่การจะในชีวิตของเรา เรื่องเล็กๆแต่ว่าเราก็ต้องอธิษฐานขอที่พระเจ้าจะอวยพรเราเพื่อเราชีวิตของเราจะมีพระพร So sometimes we think, oh, that's not an important thing. You know, if I need good grades on my report card, I don't need to pray for that. I just have to study. บางคนเด็กบางคนเนี่ยจะบอกว่าเขาจริงๆให้เราอธิษฐานนะอันนี้เป็นการหนุนใจทุกเรื่องเลยให้อธิษฐานกับพระเจ้าเราอาจจะอยากจะได้เกรดที่ดีในการเรียนของเรา เราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆครับไม่เป็นไรแค่นั่งเรียนสนใจเรียนฉันก็จะได้เกรดที่ดีแล้วแต่จริงๆเราควรอธิษฐานบอกพระเจ้าแล้วขอการช่วยเหลือจากพระ I เจ้า pray for miracles all the time. ตัวเราเองในครอบครัวเราเองเราอธิษฐานขอการ I write it down in my book. I want God to do this miracle. I write the word down. แล้วจำเป็นเขาก็จะโน้ตเขาเลยนะเขาต้องการเรื่องทำอันนี้ให้พระเจ้านะทำนี้เยอะมากเขียนเยอะมาก Because I think we all want to see God work in our lives. We want that. เพราะว่าอะไรเพราะเราต้องการให้พระเจ้าเนี่ยทำงานอยู่ในชีวิตของเราต้องการให้พระเจ้าอวยพรชีวิตของเราตลอดเวลา And sometimes we wonder, why doesn't God do the miracle in our life? บางคน Why เนี่ย doesn't He do that? บางคนเนี่ยเขาก็มีคำถามทำไมพระเจ้าไม่เคยทำอะไรไม่เห็นมีอะไร ก็มันไม่ Maybe we don't. Maybe we're not ไม่ได้ทำ looking for it, or เพราะว่าอะไร we don't have faith enough for it. เราไม่มีความเชื่อเพียงพอไงมันก็เลยไม่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณไงหรือว่าบางครั้งเราไม่ได้ขอไง So Peter says, "Hey, I'm going to go fishing. I'm going fishing. ไอ้โดยบอกจะไปจับปลาแล้ว I'm a good fisherman." เพราะว่าเขาคิดว่าฉันเป็นชาวประมงฉันเป็นนักจับปลาที่เก่ง And I'm sure he's disappointed because all night he fished and he didn't catch anything. แล้วพอเก่งกล้าสามารถใช่ไหมไปแล้วจับปลาได้ไหมจับไม่ได้เลย And brother, oh man, I can't even catch any fish. อันนี้ก็เลยหลงทางนิดนึงว่าจับปลาไม่ได้เลยสักตัวมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน I'm a total failure. ก็คือเป็นคนที่ล้มเหลวเลยขนาดนั้นเลยเหรอ Look what happened after that. แต่เรามาดูว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น They went forth, they entered the boat, and that night they caught nothing. When the morning was come, Jesus stood on the shore, but the disciples knew not that it was Jesus. So they did not recognize him. เพราะนั้นเนี่ยตัวเขาไปจับปลาก็ไม่ได้ปลาเลยนะแล้ววิ่งเช้าเนี่ยพี่สุพิก็พูดกับเขานะแล้วเขาก็เริ่มเห็นว่าเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้คิดว่าคนที่พูดกับเขาคือพระเยซู And Jesus said, "Hey," he called him children. In other words, he said, "Hey, you kids," you know, like he's an old man. "Hey, Don, got any food?" เพราะนั้นเนี่ยพี่สุพิเนี่ยเรียกเขาว่าลูกเลยเหมือนกับผู้ชายอายุเยอะๆแล้วก็เรียกเด็กวัยรุ่นว่าเฮ้ยเด็กๆฟังอะไรอย่างเงี้ย And say, "Oh, you eat breakfast this morning?" Probably joking with them a little bit. "Oh, you eat calorie on?" พี่สุพิจะบอกเฮ้ยมีอะไรกินไหมได้กินอะไรกันยัง "You eat your sushi yet this morning?" กินซูชิหรือเปล่าผู้ชายนี้กินย่างอะไรอย่างเงี้ย กินเตี๋ยวเนื้อ And ฟิ what ต did he say? He said, "Do you have any food?" That's what he said. "You have any meat? You have any food?" เพราะนั้นพี่จะบอกว่ามีปลาบ้างไหมมีอาหารไหมนั่นเอง And their answer is nothing. No. บอกไม่มีไม่ได้อะไรเลยไม่มีเลย So think of that meaning if Jesus asked you that. Like, "Hey, you got any food?" In other words, can you take care of yourself? Can you feed yourself? ถ้าเรากลับมาทบทวนชีวิตของเราว่าพี่สุพิถามเราว่าคุณมีอาหารไหมคุณดูแลตัวเองได้ไหมคุณสามารถที่จะเลี้ยงคนในครอบครัวคุณได้ไหมแล้วเราบอกไม่มีอ่ะ So remember, the disciples, they're doubting, right? They're doubting the power of Christ. They're doubting that He can provide for them. So they try to provide for themselves. จำได้ไหมสาวกหลายครั้งมากเลยเขามีคำถามเขามีความสงสัยเขาไม่มั่นใจแล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์มีฤทธิ์อำนาจที่จะครอบครองแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็เตรียม And they don't have anything. They can't take care of themselves. เพราะนั้นเพราะว่าอะไรเขาก็เลยไม่มีอะไรเพราะว่าเขามีคำถามไง
And they don't even know that it's Jesus. They don't recognize him. แล้วก็อันเนี้ยพระเยซูคริสต์เขาก็ยังจำพระเยซูคริสต์ไม่ได้ They didn't recognize him as a source of their help. เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่คิดไม่ได้ขนาดถึงว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นผู้ช่วยเป็นผู้เตรียมเป็นพระคุณและเป็นพระพรในชีวิตเขาจำไม่ได้ So the first 2 points that I want to show you is, first of all, Peter had a sense of failure in his life. ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเปโตรเนี่ยเป็นบุคลิกของเปโตรเขารู้สึกว่าเขามีความเจ็บปวดมีความขมขื่นตรงที่ว่าเขาล้มเหลวกับการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูเขาปฏิเสธพระเยซูถึง3 ครั้ง This is because of his unbelief and his doubt. เพราะว่าอะไรเพราะว่าความสงสัยของเขาเป็นเขาขาดความเชื่อเขาไม่มั่นใจ The second point, he failed to recognize Jesus. และอันที่สองคือเขาล้มเหลวกับการที่จำพระเยซูคริสต์ไม่ได้เขาพลาดตรงนี้ไปได้ยังไง They saw him, they didn't know who he was. เห็นพระเยซูแล้วก็ไม่รู้ว่านี่คือพระเยซู They probably thought, oh, he's just some old guy. He calls his children. So, and he just being polite. You know, asked me if I had breakfast already. ก็คือว่าเขาก็แค่มองพระเยซูเหมือนกับผู้ชายอายุเยอะสักคนหนึ่งที่มายืนอยู่แล้วก็เป็นคนที่สุภาพมีอะไรกินหรือยังกินอะไรกันยัง But really, he's asking something more important. He said, do you have any food? Can you survive? Can you survive without me? That's what he's saying. Do you have any substance, any meat? เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเยซูคริสต์เนี่ยความหมายพระเยซูคริสต์เนี่ยลึกซึ้งมากคืออะไรมีอาหารไหมได้กินข้าวกันหรือยังมีมุมแบบว่าเฮ้ยดูแลตัวเองได้ไหมเป็นคนที่โตหรือยังที่สามารถที่จะดูแลรายละเอียดของชีวิตส่วนตัวตัวเองได้ไหม He was really saying, do you recognize that I can help you? Really, that's what he's saying. แล้วก็ต่อไปก็คืออะไรจำรู้จักฉันไหมฉันนี่แหละเป็นผู้เตรียมให้พวกคุณเนี่ยจำฉันได้ไหม And we know that because what happens next? เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เพราะว่าอะไรพระเยซูคริสต์เนี่ย Because Jesus does provide for them. เราก็จะเห็นเลยว่าพระเยซูคริสต์เตรียมให้พวกเขาเตรียมอะไร He is concerned to provide for them, to give them what they need. พระเยซูคริสต์ห่วงพวกเขาพระเยซูคริสต์ก็เตรียมให้พวกเขาด้วย Hey, this is the big key in your life. This is what you need to remember right here. อันนี้เราต้องจำให้ได้นี่คือเป็นกุญแจสำคัญในการดำเนินชีวิตกับพระ That เจ้า Jesus does care about the thing that you need. พระเยซูคริสต์เนี่ยสนใจในชีวิตของเราว่าเราต้องการอะไรเราต้องมีอะไรเรา And ต้อง He ได้อะไร will give you the thing that you need. และพระเยซูคริสต์จะเตรียมสิ่งเหล่านั้นให้ชีวิตของเรา But we have to recognize Him. We have to recognize who He is. แต่เราต้องรู้จักพระเยซูเราต้องรู้ว่านี่คือพระเยซูผู้เตรียมชีวิตข We อง have to เรา have faith that He will provide what we need. เราต้องมีความเชื่อโดยที่ไม่มีความสงสัยเลยนะต้องมีความเชื่ออย่างเต็มร้อยเพื่อพระเยซูคริสต์จะเตรียมทุกอย่างในชีวิตของเราในครอบครัวของเรา Now, I would like to be Peter in this case. I would. ก็คือเราควรจะอาจารย์เป็นบอกว่าตัวจะเป็นเองเหมือนกันนะ Because Peter and the disciples saw an amazing miracle, the Bible says. เพราะนั้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยก็จะเห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์ทำตลอดเวลา In this case, they caught so many fish that their nets were breaking, the Bible says. ถ้าเราอ่านลงไปเราจะเห็นเรื่องว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้เตรียมอะไรเตรียมถึงขนาดว่าอวนที่เอามาเก็บไม่หมดอวนถึงขนาดขาดเพราะพระเจ้าให้ล้นให้เต็มให้ล้นออกมา All night long they fish, they don't catch anything, and Jesus says, hey, put your net on the other side, and then their nets are breaking. ทั้งคืนเลยจับปลาทั้งคืนไม่ได้ปลาสักตัวหนึ่งแต่แค่พระเยซูคริสต์ตอนรุ่งสางพระเยซูคริสต์บอกว่าเอาทำอันนี้สิแล้วเป็นไงได้เยอะมากจนเหลือล้น Now I love this next verse of the Bible. It's one of my favorite verses in the whole Bible. อันนี้ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่จะเป็นชอบมากนะคะ Because Jesus said to them, they said, oh, I didn't catch anything. And Jesus said, oh, put your net on the right side of the boat. พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าจงทอดอวนลงทางด้านขวาเรือเถิดแล้วเจ้าจะได้ปลาบ้าง Now, in the Thai Bible, it says, Kwa, ขวาด้านขวา on the right. Sai, Kwa. ขวา But in English, the word right has two meanings. ในภาษาอังกฤษนะคะคำว่า right หมายถึงว่าถูกกับหมายถึงว่าขวาแต่ในก็มีของไทยเราแปลว่าขวา Now, I'm sure probably in the original language, I didn't search it, but in Greek, probably it has Kwa, but the Greek word. ก็คือว่าที่เขาแปลมาก็ใช้คำว่าขวานะ
You guys can study that and look up the Greek word and see what it is. นักศึกษาก็ But in English, it's like put your net on the right jean, โอเค jean side. จริงจังโอเคก็คือว่าให้ระวังควรให้ถูกทางนั่นเองนะคะก็คือใช่ The word right has a double meaning. I mean, wow, but it also means jean. ก็คือหมายถึงว่า ให้ถูก โอเค ทาง ให้ถูกทางให้ถูกวิธีคุณต้องให้ถูกที่ ให้ถูกที่ถูกเวลา And I love that idea just to think about, oh, they're fishing on the wrong side. I'm sure they've tried both sides. I'm sure. ก็คือจริงๆถ้าบอกว่าขวาเดี๋ยวก็คือหมายว่าอ้าวเหรอก็วางบนอีกทางเหรอก็ไปทางซ้ายแต่อาจารย์บอกว่าเขามั่นใจคนที่เป็นชาวประมงเนี่ยเขาจะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเขาคุณทำมาหมดแล้ว But to me, it's funny that to think that they're doing the wrong thing. You know, they're doing it the wrong way. And Jesus said, "Oh, put it on the right side. You're doing it the wrong way. วันนั้น Do เนี่ย it the right way, and everything's going to work out for you." วันนั้นเนี่ยคือพระเยซูคริสต์ก็พยายามอธิบายเนี่ยให้ทำทางซ้ายนะให้ทำทางขวานะแล้วคนเนี่ยก็คือทำทางซ้ายทางขวาแล้วก็อาจจะผ่านไปจุดนั้นแล้วก็แบบมาบอกให้ฉันทำทางขวาแล้วทำไมทำผิดวิธีหรอเขา So เป็นชาวประมง when I was a kid, I read that verse and I thought, I just pictured them, you know, that all night they're working over here on this side. And he said, "Oh, we didn't catch anything. Oh, nothing." And Jesus said, "Oh, throw it on the other side." Whoa, the fish are on this side. They're not on that side. ติ๊กต้องนิดนึงนะก็คือว่าอะไรดูเขาเป็นชาวประมงดูนะเขาเป็นชาวประมงเอามีทางขวาจะทำมีทางซ้ายทั้งคืนเลยไม่ได้ปลาเลย แล้วมีคนมาบอกว่าเนี่ยไปทางขวาดิเนี่ยทางขวาก็เลยขวาแล้วขวาก็ขวาวะขวาก็เอาขวาอุ้ยได้เยอะเลยได้เลย It just seems a little funny to me because Jesus said, the Bible says, "Cast the net on the right side of the boat, and ye shall find." พี่สปรินเนี่ยบอกเขาว่าให้หย่อนอวนทางขวานะทอดอวนลงทางขวาแล้วคุณจะได้ปลา Why didn't he just say he could do the miracle on any side, right? จริงๆพี่สปรินสามารถที่จะไม่จำเป็นต้องบอกไปทางขวาก็ได้ทางซ้ายถ้าพี่สปรินจะทำเขาก็จะได้ So why didn't he just say, "Oh, try again, one more time, put it in one more time"? ถ้าเขาทำอยู่ทางซ้ายพี่ทำอีกทีดิลงที่เดิมมาอีกทีดิพี่สปรินก็บอกได้อย่างนั้นก็ได้ Because there is some truth to it that they need to follow the right thing. They need to do it the right way. เพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องไปขวาเพราะว่าเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังเรียนรู้ที่จะทำให้ถูกวิธีเรียนรู้ที่จะไปให้ถูกที่เพื่อจะได้ปลามา Now, the important part here is that at this point, the Bible says that the disciple who Jesus loved, or John said, "Hey, it's the Lord. This is Jesus Christ." ยอห์นเองบอกนี่เยซูนะก็บอก And John recognized him. Peter didn't recognize him at first. ยอห์นเนี่ยจำพี่สปรินได้ก่อนนะเป็นตอนแรกเขาก็จำไม่ได้นะ But Peter, when he saw what God did, he realized, yes, this was Christ. เพราะว่าเมื่อเขาเมื่อเริ่มคิดออกนะเริ่มคิดได้เริ่มถึงบางพ่อนะก็เลยพอที่เยซูจริงด้วย The Bible tells us that God will supply all our needs according to His riches and mercy. เพราะฉะนั้นเนี่ยพระมีบอกเราเลยว่าพระเจ้าเนี่ยจะเตรียมทุกอย่างนะพระเจ้าเป็นเจ้าของทุกอย่างในโลกนี้พระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างให้เรา Philippians chapter 4 teaches this. ในฟิลิปปีนะคะบทที่4นะคะ Verse 19. ข้อ19ค่ะปีที่4ข้อ19และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทรัพย์สิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ When Peter recognizes it was Jesus, the Bible says he jumped into the sea and swam to the shore. เมื่อเขาเห็นว่าพระเยซูคริสต์
อันนั้นเป็นพระเยซูที่เขาจำได้แล้วเนี่ยเขาก็เลยกระโดดออกจากเรือนะแล้วก็วิ่งไปหาพระเยซู Now, how many of you are going to do that? You're going to jump in the water and swim? เราถ้าเรารู้ว่านี่พระเยซูนะเราก็จะกระโดดออกจากเรือแล้วว่ายน้ำแบบพระเยซูต่อ We see this about Peter's personality, right? He walked on the water, ran into the tomb. Peter's always doing the spontaneous thing. Cut off the ear. ตัวเป็นตัวเองบุคลิกที่เราเรียนมาตลอดนะก็คือรายที่ตัวเขาตัดหูพาดคนหนึ่งใช่ไหมเดินบนน้ำวิ่งไปที่อุโมงค์เขาทำอะไรที่มันประหลาดตลอดเวลาที่ทำอะไรที่มันตื่นเต้นที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกันนะมีบุคลิกที่แตกต่างจากคนอื่นทำตลอดเวลา So it's not because he didn't desire to have faith, but Peter allowed doubt to control his life. ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะเชื่อนะแต่เขาเอาปล่อยให้ชีวิตเนี่ยมีคำถามไม่มั่นใจไม่กล้าที่จะคิดว่ามันใช่มันก็เลยก้าวไปอยู่ที่จุดที่ขาดความเชื่อของพระเยซูคิดว่าพระเยซูสามารถทำได้ทุกอย่าง Jesus was ready to provide for them. พระเยซูเนี่ยยืนอยู่ในมุมที่ในจุดที่เตรียมให้ได้ทุกอย่างนะ The reason they did not have any food was in this passage was due to their doubt. Because of their doubt, they tried to provide for themselves. ตัวสาวกเองเนี่ยทำไมเขาถึงไม่มีอะไรทำไมเขาถึงยังไม่ได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังเขาจะได้เพราะอะไรเพราะเขามีคำถามเขายังสงสัยในตัวพระเยซูเขาไม่คิดว่าพระเยซูมีวิธีการที่จะสามารถทำแล้วก็มอบให้ได้ทุกอย่างอันนี้ทำให้เราพลาดถึงจุด So this makes me believe in our life that we limit God by our lack of faith. เราเนี่ยตีกรอบให้กับพระเจ้าจากความเชื่อของเราคือเราอาจจะขาดความเชื่อเลยทำให้พระเจ้าจะก้าวเข้ามาอวยพรในชีวิตของเราแล้วพระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าอะไรเพราะความเชื่อของเรามีคำถามมีความสงสัยเราตีกรอบให้กับตัวเราเองว่าพระเจ้าทำได้แค่นี้จบ We don't recognize Christ, we don't recognize Him in our daily life. ในชีวิตประจำวันของเราไม่ได้ให้พระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลาเรามักจะเดินด้วยความคิดความสามารถของเราเองเพื่อจะจัดหาสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตของเรา Verse 9 says that when the disciples came to the shore, that Jesus was already cooking the food. หลังจากนั้นในตลาดต่อไปเราจะเห็นว่าเมื่อสาวกเข้ามาถึงริมทะเลสาบเนี่ยพระเยซูคริสต์นั่งย่างปลาให้เขาอยู่แล้ว Read verse 9 and 10. John 21, 9 and 10. As soon as they were come to land, they saw a fire with coals and fish laid with bread. เมื่อเขาขึ้นมาบนฝั่งเขาเห็นถ่านติดไฟอยู่มีปลาวางอยู่บนข้างบนและมีขนมปัง So Jesus had already started the fire. He had already gathered the wood. He already started cooking the fish and the bread before they even came to shore. พระเยซูคริสต์เตรียมแล้วเตรียมตั้งแต่ก่อถ่านไฟมีไม้มีถ่านก่อเป็นไฟแล้วก็ย่างปลาไว้แล้วด้วยขนมปังก็เตรียมไว้เรียบร้อยตั้งแต่ก่อนที่เขาจะว่ายน้ำมาหรือขึ้นมาบนฝั่งอีก In verse 10, Jesus says, okay, bring me some of your fish that you caught. This is the fish that I caught. Let me see what you got. Bring it here. We'll cook it together. วันนั้นเนี่ยพระเยซูคริสต์เนี่ยในข้อ 10เนี่ยบอกว่าเอาปลามาดิเนี่ยเรามีอยู่แล้วเอาปลาที่พวกคุณได้มาได้อะไรมาบ้างเอามาปิ้งเอามาใช้เอามากินด้วยกันมาตรงนี้ This tells us that God, He's ready to supply us what we need. อันนี้พระเจ้ากำลังบอกเราว่าพระเจ้าพร้อมที่จะเตรียมให้ทุกอย่างในชีวิตของเราอยู่แล้ว He's waiting for our faith. พระเยซูคริสต์พระเจ้าต้องการพระเจ้ารอที่เราจะมีความมั่นใจมีความเชื่อในพระองค์ที่พระองค์จะให้เรา He's waiting for us to recognize who He is. ให้พระองค์เนี่ยรอเราที่เราจะรู้ว่าพระองค์เป็นใคร He's waiting for us to see the miracle that He can do. เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์รอที่เราจะเห็นถึงการจะพระองค์จะทรงทำในชีวิตของเรา Verse 11 says, although there were so many fish, the net was not broken. The last part of verse 11. อวนติดปลาใหญ่เต็มมี153ตัวถึงมากอย่างนั้นอวนก็ไม่ขาด It was a supernatural net. เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าอวนเนี่ยก็ยังเป็นอวนที่เหนียวหนึบนะก็คือ
เยอะขนาดนั้นแล้วพวกยังไม่ขาดเลย Like one of the Avengers. เป็นเรื่องพิเศษเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เป็นไปไม่ได้ Wonder Woman แต่ว่าในเรื่องชีวิตเป็นไปได้ Put her rope around you and pull you in. Wonder Woman, she has this เค magical ย rope. เคยเห็นวันเดอร์วูแมนไหมที่เขามีเชือกของเขาแค่เกี่ยวมันก็มาแล้วให้พระเจ้าทำอย่างนี้ดึงมันลากออก ดึงมาให้หมด เป็นฝันใช่ไหม So I challenge you to pray for a miracle and to put your faith in God to see a miracle. อันนี้นะคะก็ขอพระทัยเรานะที่ให้เรามีความเชื่อเต็มร้อยกับพระเจ้าแล้วพระองค์จะเตรียมทุกอย่างในครอบครัวในชีวิตส่วนตัวในการดำเนินชีวิตในการเลี้ยงดูของพระเจ้าที่จะมีอยู่ในครอบ In ครัว Ephesians, the Bible says that God will do abundantly above what we ask or think. เพราะฉะนั้นในเอเฟซัสเนี่ยก็บอกว่าพระเจ้าจะทำสิ่งมหัศจรรย์ยิ่งใหญ่เกินเหนืออะไรในโลกนี้เลยนะสามารถที่จะทำให้เราได้ทุกอย่าง